เธอเป็นยังไงฉันอยากรู้เพราะฉันดูเธอ
ขอเสียงดังให้น้องๆชาวรักเจมทั้ง100 คนครับดังเลยสามชั้นขอบคุณครับขอบคุณครับไปครับก่อนจะได้มันได้รู้นะครับซ้อมมันหนักเกินครับเขา100 ชั่วโมงแล้วกว่า100 ชั่วโมงที่เขา